กำไรจากการลงทุนพุ่งปริ๊ดเกือบ 100%ฟังดูเผินๆแล้วเนี่ยเหมือนเรากำลังคุยกันเรื่องสตาร์ทอัพสายเทคที่ซิลิคอนแวลลีย์อะไรแบบนั้นเลยนะครับ ใช่ค่ะ ตัวเลขมันฟังดูหวือหวามากจริงแต่ว่าเอาจริงๆนี่คือตัวเลขจากบริษัทประกันชีวิตของบ้านเราเนี่ยแหละครับธุรกิจที่หลายคนมีภาพจำว่ามันน่าเบื่อที่สุดแล้ววันนี้เรากำลังจะมาเจาะลึกข้อมูลจากเอกสารผลประกอบการไตรมาส 1 ปี 2569 ของ TLI หรือไทยประกันชีวิตนั่นเองครับ ๆ ซึ่งเราก็มีข้อมูลอ้างอิงหลักจากตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็รวมไปถึงบทวิเคราะห์เชิงลึกจากทางบล. Land and House มาประกอบด้วยนะคะ ถูกต้องครับภารกิจของการเจาะลึกของเราในวันนี้ คือการแกะรอยกันว่าทำไมหุ้นที่เคยถูกมองว่าเป็นเหมือนปราสาทหินโบราณ ที่เอาไว้แค่หลบภัยช่วงมรสุมเศรษฐกิจเนี่ยจู่ๆถึงเปิดคลังสมบัติแล้วก็โชว์โหมดเติบโตแบบดุดันได้ขนาดนี้โอเค let's unpack this เอาละเรามาแกะกล่องเรื่องนี้กัน ตัวเลขมันกระโดดมาแบบนี้ได้ยังไง ทั้งที่เศรษฐกิจภาพรวมก็ไม่ได้ดีอะไรเลย คือต้องบอกว่ามันไม่ได้เกิดจากรายการพิเศษ หรือว่าการฟลุกขายสินทรัพย์แบบครั้งเดียวจบอะไรแบบนั้นเลยนะคะ ฮะ โครงสร้างภายในของปราสาทหลังนี้ มันสุกงอมพอดีค่ะ ถ้าเราเข้าไปดูภาพรวมกำไรสุทธิไตรมาสแรกของปี 69 มันไปแตะที่ 3,267 ล้านบาท คือโตขึ้นบวก 21.8% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเลย โหโต20 กว่า%เลย ใช่ค่ะ และที่สำคัญมากกระโดดข้ามไปไม่ได้เลยก็คือ อัตรากำไรสุทธิหรือ net profit margin เนี่ยทะลุขึ้นมาอยู่ที่ 23.54% เลยค่ะ 23%กว่า สำหรับธุรกิจรับประกันภัยที่ต้องแบกรับความเสี่ยงมหาศาลจากลูกค้าเป็นล้านๆกรมธรรม์ตัวเลข margin ระดับนี้ถือว่าหาตัวจับยากมากนะคะ เดี๋ยวนะครับ ผมขอขัดจังหวะนิดนึง พอเจาะลงไปดูในไส้ในเนี่ยโครงสร้างรายได้กำไรหลักที่มาจากการรับประกันภัย หรือ underwriting profit มันอยู่ที่ 2,625 ล้าน โตประมาณ 8% คำถามคือตัวเลขตรงนี้มันมาจากไหนครับ ฮะ เพราะช่วงก่อนหน้านี้ธุรกิจประกันทั้งระบบอ่วมกับค่ารักษาพยาบาลหลังโควิดมากใช่ไหมครับ คนเคลมกันกระจายเลย การที่กำไรโผล่มาตอนนี้มันแค่ยอดเคลมลดลงชั่วคราวแบบบังเอิญหรือว่าเพราะโชคช่วยที่คนป่วยน้อยลงหรือเปล่า เป็นข้อสงสัยที่สมเหตุสมผลมากค่ะ และเราก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้ วงการประกันเจอมรสุมเคลมค่ารักษาพยาบาลพุ่งสูงปรี๊ดจริง ๆ แต่ว่า what's fascinating here is สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือการเติบโตนี้มันเป็น organic growth ค่ะ หมายถึงเติบโตจากเนื้อในธุรกิจจริง ใช่เลยค่ะ สิ่งที่ทำให้ TLI พลิกเกมกลับมาได้ ไม่ใช่แค่การนั่งสวดมนต์รอให้คนป่วยน้อยลงแน่นอน แต่มันคือการรื้อแล้วก็ปรับไส้ในของพอร์ตโฟลิโอผลิตภัณฑ์อย่างจงใจเลย ๆ ปรับยังไงนะครับ ในเอกสารระบุชัดเจนเลยค่ะว่า อัตราการเคลมสินใหม่ทดแทนทางการแพทย์และค่าห้อง ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งมันเป็นผลพวงมาจากการที่บริษัทเนี่ยหันไปโฟกัสการขาย Product ที่มีอัตรากำไรสูงแทนค่ะ อ๋อ หมายถึงพวกประกันสุขภาพแบบเหมาใจ หรือว่าประกันคุ้มครองชีวิตวงเงินสูงๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ แทนที่จะไปเน้นยอดขายจากประกันสะสมทรัพย์แบบดั้งเดิมที่เน้นให้ผลตอบแทนลูกค้า แต่ว่าบริษัทได้มาจิ้นบางเฉียบ พวกเขาก็เปลี่ยนโฟกัสมาขายความคุ้มครองที่มันซับซ้อนขึ้น ซึ่ง Product กลุ่มนี้มันควบคุมความเสี่ยงได้ดีกว่า แล้วก็รีดกำไรสุทธิต่อกรมธรรม์ได้สูงกว่ามาก แปลว่าเขาไม่ได้รอลุ้นให้คนไม่เคลม แต่เปลี่ยนไปขายของที่กำไรตอนจบมันคุ้มกว่าและเสถียรกว่าตั้งแต่แรกเลย ใช่ค่ะ การเติบโต 8% ในส่วนนี้มันก็เลยเป็นการเติบโตที่ผ่านการคิดมาแล้วไม่ใช่ความบังเอิญค่ะ โอเค แบบนี้เคลียร์เลย งั้นผมขอถามถึงศัพท์เทคนิคคำหนึ่งที่โผล่มาในรายงานแทบทุกหน้าเลยคำว่า CSM หรือ Contractual Service Margin รายงานบอกว่าไตรมาสนี้กวาดเพิ่มเข้ามาอีก 2,678 ล้านบาท ทำให้ยอดรวม CSM ในหน้าตักตอนนี้ทะลุ 92,198 ล้านบาทเข้าไปแล้ว ไอ้เงิน 90,000 กว่าล้านนี่มันคือเงินสดที่นอนกอดอยู่ในบัญชีธนาคารหรือเปล่าครับ ไม่ใช่เงินสดในแบงก์แบบนั้นค่ะ เรื่องนี้ต้องอธิบายกลไกของมาตรฐานบัญชีใหม่ที่เรียกว่า IFRS 17 ก่อน มาตรฐานใหม่ ใช่ค่ะ ค่า CSM มันคือกำไรในอนาคตที่ถูกล็อกเป้าไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้รับรู้ทางบัญชี ลองนึกภาพแบบนี้นะคะ สมมติมีการเซ็นสัญญากรมธรรม์อายุ 10 ปี บริษัทรู้จากสูตรคณิตศาสตร์ประกันภัยแล้วว่ากรมธรรม์ฉบับนี้จะสร้างกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแน่ๆ 10,000 บาท ครับ ตามมาตรฐานบัญชียุคเก่าเนี่ยอาจจะบันทึกตูมเดียวตอนรับเบี้ยปีแรกเลยทำให้กำไรดูแกว่งไปแกว่งมา
แต่มาตรฐาน IFRS 17 บังคับให้เอา 10,000 บาทนี้ไปเก็บไว้ในถังสำรองที่ชื่อว่า CSM ก่อนค่ะ อ๋อ แล้วก็ค่อยๆ ทยอยรินออกมา เป๊ะเลยค่ะ ทยอยรินออกมาเป็นกำไรในงบกำไรขาดทุนแต่ละปี ตลอดอายุสัญญา 10 ปีนั้นเลย เข้าใจละ เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนเรามีโกดังเสบียง หรือแท้งน้ำที่กักตุนความมั่งคั่งเอาไว้ แล้วค่อยๆ เปิดก๊อกให้มันไหลลงมาทุกไตรมาส ใช่ค่ะ การที่ TLI มีแท้งน้ำ CSM ใหญ่ระดับ 90,000 กว่าล้านบาท มันก็แปลว่าต่อให้ไตรมาสหน้ายอดขายกรมธรรม์ใหม่จะฝืด หรือเศรษฐกิจชะงัก พวกเขาก็ยังมีกำไรจากก๊อกน้ำเก่านี้ไหลเข้ามาหล่อเลี้ยงงบการเงินเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่า high visibility หรือความสามารถในการคาดการณ์กำไรล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ ยิ่งตัวแรก new business CSM หรือก็คือน้ำใหม่ที่เติมเข้าแท้งในไตรมาสนี้ บวกเข้ามาอีกเกือบ 3,000 ล้านบาท มันยิ่งตอกย้ำว่ากลยุทธ์การขาย product margin สูงของเขากำลังทำงานได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ โอ้โห ถ้าธุรกิจประกันภัยหลักมันคือแท้งน้ำที่ผลิตกำไรได้อย่างสม่ำเสมอแบบนี้ งั้นเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งที่น่าตื่นเต้นกว่า นั่นคือเครื่องยนต์ลงทุนครับ อ่ะฮะ ในแหล่งข้อมูลระบุว่ารายได้จากการลงทุนพุ่งขึ้น 92.6% แต่ 624 ล้านบาท เดี๋ยวก่อน ตัวเลขกระโดดเกือบเท่าตัวในสภาวะที่บอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรมันทรงตัวอยู่ในระดับสูง แถมตลาดหุ้นบ้านเราก็ไม่ได้อยู่ในช่วงกระทึงดุเลย พวกเขาเอาเงินโฟลตหรือเงินค่าเบี้ยประกันก้อนโตที่รับมาก่อนจ่ายเคลม ไปลงทุนอีท่าไหนครับเนี่ย มันไม่ดูเสี่ยงเกินไปเหรอสำหรับบริษัทที่ควรจะ play safe สุดๆ แบบนี้ เป็นประเด็นที่คนมักจะกังวลเวลาเห็นกำไรจากการลงทุนพุ่งปรีดค่ะ แต่ถ้าเจาะลงไปในพอร์ตเขาเนี่ย การที่รายได้โต 92% ไม่ได้แปลว่าเขาเอาเงินส่วนใหญ่ไปเสี่ยงในสินทรัพย์หวือหวาเลยนะคะ เอ้า แล้วเขาทำยังไงล่ะครับ พอร์ตการลงทุนหลักกว่า 85% ของ TLI ยังคงเป็นตราสารหนี้ระดับ investment grade ค่ะ อย่างพวกพันธบัตรรัฐบาล หรือหุ้นกู้เอกชนเรตติ้งสูง ก็ยังปลอดภัยอยู่ดี ๆ ใช่ค่ะ เคล็ดลับที่ทำให้กำไรมันระเบิดออกมา คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า tactical reallocation ค่ะ tactical reallocation มันคือการโยกเงินหลบภัยแบบมีชั้นเชิงใช่ไหมครับ โยกจากความปลอดภัย 100% ไปหาอะไรที่มันได้ผลตอบแทนสูงขึ้นเหรอ รูปแบบมันเป็นแบบนี้ค่ะ ช่วงที่ผ่านมาคพพ.ได้มีการผ่อนคลายเกณฑ์การดำรงเงินกองทุน หรือ risk charge สำหรับการลงทุนในหุ้นไทยบางกลุ่ม TLI ก็เลยมองเห็นช่องว่างตรงนี้ อาศัยจังหวะหันเงินทุนก้อนเล็กๆออกไปช้อนซื้อหุ้นปันผลในประเทศ หรือกลุ่ม high yield dividend ค่ะ อ๋อ อาศัยช่วงตลาดตกหนักๆ ไปช้อนหุ้นปันผล การยกเงินแบบ tactical นี้ทำให้กระแสเงินสดจากปันผลของบริษัทพุ่งกระฉูด แล้วก็ดันรายได้จากการลงทุนให้โตเกือบเท่าตัวนั่นเองค่ะ ฟังดูฉลาดแล้วก็ฉกฉวยโอกาสได้ดีมากๆนะครับ แต่ผมก็ยังอดคิดในมุมกลับไม่ได้นะ สมมุติว่าหุ้นไทยเกิดวิกฤตตกลงไปอีกแบบกูไม่กลับ การเอาเงินโฟลว์ไปซื้อหุ้นต่อให้เป็นหุ้นปันผลระดับท็อปมันก็ต้องกระทบความมั่นคงของบริษัทอยู่ดีหรือเปล่าครับ เรากำลังพูดถึงเงินที่ต้องเก็บไว้รอจ่ายค่ารักษาให้คนป่วยนะ ถ้าบริษัทมีขนาดทุนที่ปริ่มน้ำอันนั้นน่ากลัวแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเราไปดูเกราะป้องกันความเสี่ยงของ TLI จะเห็นเลยว่าการขยับตัวครั้งนี้แทบไม่มีนัยยะที่จะล้มกำแพงบริษัทได้เลย มีเกราะอะไรป้องกันอยู่หรอครับ ตัวชี้วัดสำคัญเลยคือ CAR ratio หรืออัตราส่วนความเพียงพอของเงินกองทุนค่ะ ตามเกณฑ์ที่เข้มงวดของคปพ.เนี่ยบริษัทประกันต้องมีเงินทุนสำรองขั้นต่ำ 140% ครับ แต่รู้ไหมคะว่าในไตรมาสแรกปี 69 ตัวเลข CAR ratio ของ TLI ปาเข้าไป 463.3% เลยนะคะ ฮะ 463%แปลว่าเขามีทุนสำรองมากกว่าที่กฎหมายกำหนดถึง 3 เท่ากว่าเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ ทุนหนาเกินเกณฑ์ไปมากเลย การที่เขามีส่วนเกินเงินทุนมหาศาลขนาดนี้ แปลว่าต่อให้พอร์ตหุ้นปันผลก้อนนั้นจะติดลบ หรือเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ โครงสร้างหลักของบริษัทก็จะไม่สะเทือนเลยค่ะ โอ้โห พอฟังแบบนี้เคลียร์เลยครับ การเจียดเรือนไปหายิวในช่วงจังหวะตลาดเปิดโอกาส มันก็เลยเป็นมูฟที่ปลอดภัยมากๆ ภายใต้ทุนที่หนาขนาดนี้ ถูกต้องค่ะ มีกำไรล่วงหน้าตุนไว้ในถัง CSM เพียบ ทุนก็หนาระดับ 400 กว่า%, แถมยังหาช่องทำกำไรจากพอร์ตลงทุนได้อีก ภาพรวมถือว่าแข็งแกร่งมากครับ แต่แบบผมขอตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะ ในโลกปัจจุบันที่ทุกอย่างมันหมุนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล บริษัทประกันที่รวยแต่ว่าทำตัวอุ้ยอ้ายแบบโบราณ มันก็โดนเทคคอมพานีหน้าใหม่ disrupt ได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็จริงค่ะ ต้นทุนการจัดการกรมธรรม์เป็นล้านล้านฉบับ
การบริหารตัวแทนเป็นหมื่นๆคน มันมีความฝืดสูงมาก ทีนี้ในข้อมูลอ้างอิงมีพูดถึงยุทธศาสตร์ transforming tomorrow ด้วย พวกเขาทำอะไรที่มันจับต้องได้บ้างครับ หรือแค่เอาคำว่า AI กับ Digital มาแปะไว้ในรายงานให้ดูล้ำยุคเฉย Here's where it gets really interesting ตรงนี้แหละค่ะที่มันน่าสนใจมากๆ เพราะไม่ใช่แค่คำศัพท์หรูๆแน่นอน สิ่งที่ดึงดูดความสนใจก็คือ การหยิบเอาเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาความฝืดในการดำเนินงาน หรือ operational friction ได้ตรงจุดมากค่ะ ๆ ยังไงบ้างครับ เริ่มจากด่านหน้าที่สำคัญที่สุดคือฝั่งตัวแทนขายเลย ในแอปพลิเคชัน TL Smart ที่ตัวแทนใช้งานเนี่ยเขาเพิ่มฟีเจอร์ที่เรียกว่า Agent Role Play เข้าไปค่ะ มันคือระบบที่ดึง AI มาช่วยจำลองบทสนทนา และสถานการณ์การขายแบบ real time เลย เดี๋ยวนะ ให้ตัวแทนที่เป็นคนเนี่ยไปซ้อมขายประกันกับ AI เหรอครับ มันจะเวิร์กเหรอ ลูกค้าจริงๆ มีทั้งอารมณ์ ข้ออ้าง ซับซ้อนกับบอทตั้งเยอะ เนี่ยแหละค่ะ คือความฉลาดของระบบ AI ตัวนี้ไม่ได้ตอบรับตามสคริปต์ทื่อๆ แต่มันถูกเทรนให้สร้างข้อโต้แย้งหรือ objection ที่ต่างกันไปตามโปรไฟล์ลูกค้าจำลองได้เลยค่ะ โห เหมือนคุยกับคนจริง ใช่ค่ะ ตัวแทนต้องหาวิธีพูดโน้มน้าว รับมือคำปฏิเสธ และที่เจ๋งคือ AI จะให้ฟีดแบ็กวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของตัวแทนคนนั้นกลับมาทันทีด้วย ๆอ่าฮะ ลองนึกภาพนะคะ บริษัทที่มีตัวแทนทั่วประเทศ การจะจัดคอร์สอบรม จัดคนมาประกบสอนให้ทั่วถึง มันใช้ทรัพยากรและต้นทุนมหาศาลมาก แต่พอย่อส่วนโค้ชมาไว้ในมือถือ ให้ฝึกได้ 24 ชั่วโมง มันคือการลดต้นทุนและอัพสกิลคนมหาศาลเลยค่ะ ตรงนี้แหละที่มัน make sense มากๆ มันคือการลดต้นทุนเทรนนิ่งและเพิ่มโอกาสปิดการขายไปพร้อมกัน แล้วฝั่งลูกค้าล่ะครับ ได้ประโยชน์อะไรจากการ transform รอบนี้บ้าง ฝั่งแอปของลูกค้าก็อัปเกรดเหมือนกันค่ะ ที่ชัดเลยคือบริการเทเลฟาร์มาซีลูกค้าปรึกษาเภสัชกรออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย อันนี้ดีนะ ตอบโจทย์คนยุคนี้ แถมช่วยลดการเคลมค่ารักษาเล็กๆ น้อยๆ จากการไปโรงพยาบาลโดยไม่จำเป็นได้ด้วย ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องของ e-document หรือการเปลี่ยนเอกสารแจ้งยอดและกรมธรรม์เป็นรูปแบบดิจิทัลด้วย การทำ e-document มันดูเบสิกมากเลยนะครับสำหรับยุคนี้ ก็แค่เปลี่ยนกระดาษเป็น PDF อาจจะดูเล็กน้อยค่ะ แต่พอมันคูณด้วยฐานลูกค้าหลายล้านคน มันประหยัดค่ากระดาษค่าจัดส่งไปได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ และที่สำคัญมันไปขู่กับเป้าหมาย ESG ด้านความยั่งยืนด้วย อ๋อ เรื่องสิ่งแวดล้อม ใช่ค่ะ การลดใช้กระดาษจำนวนมหาศาล ก็คือการลดคาร์บอนฟุตพริ้นท์สะท้อนเป้าหมายองค์กรที่ต้องการลดก๊าซเรือนกระจก 3% ในปี 2569 เพื่อมุ่งสู่ Net Zero ค่ะ เข้าใจละ ลดรายจ่ายหลังบ้านให้กริบเพื่อมาโปะเป็นกำไร และยังได้คะแนนความยั่งยืนด้วย โอเค ตอนนี้ภาพรวมทั้งโครงสร้างกำไร การลงทุนและเทคโนโลยี ถือว่าเชื่อมโยงกันอย่างมีตรรกะมาก แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ผมคาใจแบบสุดๆเลยครับ เรื่องอะไรคะ ถ้า TLI มันคือสุดยอดกิจการที่แกร่งขนาดนี้ แท้งกำไรก็ใหญ่ ทุนก็หนา AI ก็มา ทำไมหน้าปัดความคุ้มค่า หรือ valuation ของหุ้นตัวนี้ในตลาดถึงดูแบบถูกซะขนาดนั้นล่ะครับ ค่า PE ปัจจุบันอยู่ที่แค่ 10.5 อกเท่า และที่หนักกว่าคือค่า PBV หรืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าทางบัญชี มันร่วงลงมาอยู่ที่ 1.03 เท่า หมายความว่าราคาหุ้นบนกระดานที่ 11 บาทนิดๆ ตอนนี้เนี่ย มันแทบจะเท่ากับมูลค่าซากของบริษัท หรือมูลค่าบัญชีที่ 11 บาท 12 สตางค์แล้วนะ ตลาดกำลังกลัวอะไรอยู่ หรือเราพลาดอะไรไปไหมครับ เป็นการตั้งคำถามที่เจาะตรงจุดที่สุดเลยค่ะทำไมของดีถึงราคาถูก มันเกิดจาก 2 ปัจจัยหลักค่ะ ครับ ปัจจัยแรกคือเซนติเมนต์ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยที่ซบเซาอย่างหนัก นักลงทุนสถาบันทาเคหุ้นขนาดใหญ่เพื่อลดความเสี่ยงทำให้หุ้นบิ๊กแคปแทบทุกตัวโดนหางเลขหมด อ่ะฮะ โดนเทขายตามตลาด ปัจจัยที่ 2 คือความไม่เข้าใจในความซับซ้อนของงบการเงินมาตรฐานใหม่ หรือ IFRS 17 ค่ะทำให้หลายคนประเมินมูลค่ากิจการต่ำกว่าที่ควรจะเป็น แต่ในมุมกลับกันนะคะสำหรับคนที่มีข้อมูลเชิงลึก นี่คือสภาวะที่เรียกว่า deep value ค่ะ Deep Value ที่ความเสี่ยงขาลงมันถูกจำกัดไว้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ถูกจำกัดไว้อย่างแน่นหนามาก เดี๋ยวนะ มันถูกจำกัดความเสี่ยงยังไงครับ ถ้าตลาดร่วง หุ้นมันก็ต้องไหลลงตามแรงกระแทกไม่ใช่หรอ ไหลลงได้ค่ะ
แต่การที่ราคามันลงมาลึกจนค่า PBV เหลือแค่ 1.03 เท่ามันทำหน้าที่เป็นเบาะรองรับกระแทกชั้นเยี่ยมเลย ถ้าราคาหุ้นร่วงลงไปต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี มันแปลว่าคุณกำลังซื้อธุรกิจที่มีส่วนแบ่งการตลาดระดับประเทศในราคาที่ถูกกว่ามูลค่าสินทรัพย์และเงินสดที่เขามีหักลบด้วยหนี้สินซะอีก โอ้โห ฟังดู overvalue ไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ ใช่ค่ะ ธุรกิจที่ทำกำไรระดับ 3,000 กว่าล้านต่อไตรมาสไม่ควรถูกเทรดในราคาติดดินขนาดนั้น และเบาะรองรับชั้นที่ 2 ก็คือเงินปันผลค่ะ อ๋อ ในรายงานมีพูดถึงเรื่องปันผลที่ 0.50 ถึง 0.60 บาทต่อหุ้นด้วย ถูกต้องค่ะ ด้วยราคาหุ้นโซนนี้เมื่อเทียบกับเงินปันผลที่ประกาศจ่ายออกมา มันคิดเป็น dividend yield ที่ทะลุ 5.2% ขึ้นไปเลยนะคะ เก็ตละ ต่อให้ราคาหุ้นมันยังไม่วิ่งไปไหน หรือตลาดไม่ยอมให้ค่า PE กลับไปที่ค่าเฉลี่ย อย่างน้อยคนที่ถือไว้ก็ได้ดอกผลตั้ง 5% กว่า สูงกว่าเอาเงินไปฝากประจำเสียอีก มันก็เลยเป็นแรงจูงใจไม่ให้คนอยากเทขายในราคาที่ต่ำกว่านี้ เป๊ะเลยค่ะ ซึ่งนี่ก็สอดคล้องกับ analyze sentiment หรือมุมมองของนักวิเคราะห์อย่างบล Land and House ที่ปรับคำแนะนำเป็นซื้อ และให้เป้าหมายเชิงกลยุทธ์ไว้ที่ 12 บาท 70 สตางค์ค่ะ เพราะเขาเห็นภาพเดียวกับเราใช่ไหมครับ เรื่องกำไรสะสม CSM ที่มันแข็งแกร่ง ใช่ค่ะ แล้วถ้ามองหาหน้าปัดเทคนิคอลล่ะครับ โซนราคาถูกระดับนี้ กราฟมันสร้างฐานหรือยัง หรือว่ามีสิทธิ์ที่หลุดไหลไปหาจุดต่ำสุดใหม่ได้อีก จากกราฟเทคนิคมันแสดงให้เห็นถึง technical shield หรือการสร้างฐานแนวรับที่ค่อนข้างแน่นหนาในโซน 10 บาท 30 สตางค์ถึง 10 บาท 50 สตางค์ค่ะ ซึ่งก็คือจุดที่เป็น deep value พอดี ครับ การจะหลุดแนวรับนี้ไปลึกๆ ต้องอาศัยแรงเทขายจากแพนิควิกฤตเศรษฐกิจระดับมหาภาคเลยค่ะ ส่วนในมุมของขาขึ้น ด่านแรกที่ราคาต้องฝ่าไปให้ได้คือ 11 บาท 20 สตางค์ถ้ายืนระยะได้ก็จะมีด่านใหญ่ตามมูลค่าพื้นฐาน หรือ fair value ไปรออยู่ที่โซน 11 บาท 80 สตางค์ถึง 12 บาทตรงค่ะ So what does this all mean สรุปแล้วข้อมูลมหาศาลที่เราเจาะลึกกันมาวันนี้มันบอกอะไรเราครับ มันบอกว่าความเชื่อเดิมๆที่ว่าหุ้นกลุ่ม defensive มักจะน่าเบื่อและไม่เติบโต มันอาจจะใช้ไม่ได้เสมอไปนะคะ จริงค่ะ ในช่วงเวลาที่โลกเต็มไปด้วยความผันผวน ทั้งดอกเบี้ย ภูมิรัฐศาสตร์ การหาบริษัทที่มีกำไรเติบโตจากแก่นธุรกิจจริงๆ มีแท้งเก็บกำไรล่วงหน้าอย่าง CSM คอยหล่อเลี้ยงงบ มีทีมที่รู้จักโยกเงินลงทุนหาผลตอบแทน และยังมีราคาบนกระดานที่ถูกจนมีโบะปันผลคอยรองรับ นี่อาจจะเป็นสมการของที่พักพิง ที่รอวันเติบโตก้าวกระโดดเมื่อลมเปลี่ยนทิศก็ได้นะคะ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่นะคะ มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าคิดต่อค่ะ ตลอดการคุยวันนี้เราพูดถึง CAR ratio ของ TLI ที่สูงถึง 463.3% สะท้อนถึงเงินสดส่วนเกินมหาศาล คำถามที่น่าจับตาก็คือ ท่ามกลางเศรษฐกิจตึงตัวที่คนอื่นขาดสภาพคล่อง TLI จะกอดเงินนี้ไว้แค่จ่ายปันผลหรือจะใช้เป็นกระสุนทำดีล M&A เข้าซื้อของดีราคาถูกเพื่อขยายอาณาจักร นี่คือสิ่งที่งบการเงินไม่ได้บอก แต่ใครวิเคราะห์ขาดย่อมมองเห็นโอกาสค่ะ โหทิ้งท้ายได้น่าคิดมากครับ เอาละขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณยอด Super Thanks และค่ากาแฟที่ช่วยสนับสนุนทีมงานของเราด้วย ฝากกดติดตามและแชร์ต่อเพื่อให้สังคมนักลงทุนของเราเติบโตด้วยข้อมูลที่แม่นยำนะคะ และพิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนซีคนไหนที่อยากให้เรานำงบการเงินของหุ้นตัวไหนมาผ่าพิสูจน์เชิงลึกคอมเมนต์ชื่อหุ้นกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยครับ ทีมงานจะรีบนำข้อมูลมาชำแหละให้ฟังในโอกาสต่อไปแน่นอนค่ะ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน